สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง Bitfinex นะครับครั้งที่แล้วผมได้สอนให้เปิดสัญญาณช็อตนะครับก็คือว่าถ้ามันจะลงนะครับเราจะทำกำไรจากขาลงได้อย่างไรคราวนี้มันจะขึ้นเราคิดว่ามันจะขึ้นเราจะทำกำไรจากมันได้อย่างไรนะครับอันนี้คือเว็บ Bitfinex นะครับเวลาล็อกอินก็การสมัครนะครับสมัครได้ฟรีนะครับไม่เสียเงินแล้วนะครับก่อนหน้านี้จะสมัครได้ต้องมีเงินอยู่ในพอร์ตก่อนเนี่ยประมาณ 100,000 บาทนะครับตอนนี้สมัครได้ฟรีนะครับแล้วผมก็ลองทดลองเปิดอีก Account หนึ่งเป็น Account เอาไว้สอนอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ได้โอนเงินไปแค่เท่าไหร่เองนะครับ$300ก็ใช้ได้นะครับก็ใช้ได้เปิดสมัครฟรีแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเสียเงินนะครับก็คือต้องโอนเงินเข้าพอร์ตประมาณ100,000 บาทนะครับถึงจะเปิด Account ได้ตอนนี้ก็เลยแนะนำว่า Bitfinex เป็นเว็บที่มีวอลลุ่มใช้ได้นะความน่าเชื่อถือสูงแล้วก็ความเสี่ยงต่ำระดับหนึ่งนะครับทีนี้การเปิดสัญญาณช็อตลองนะครับเว็บ Bitfinex มันดียังไงนะครับก็คือมันจะประกันนะครับประกันเงินทุนของเราไว้ไม่ให้เราล้างพอร์ตหรือ liquidate เนี่ยประมาณ 15% ของเงินทุนที่มีเหลืออยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจแล้วก็ตอนนี้มี OKX OKEX เนี่ยเขาก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่ผมก็เลิกเล่นไปนานแล้วนะครับก็เลยไม่ได้สนใจอะไรกับ OKEX เห็นว่าเพิ่งจะมีการประกันทุนนะครับเวลาเผื่อเราเล่นเสียบอกก่อนนะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับเวลาล็อกอินเข้ามาแล้วอาจจะงงว่าทำไมของผมไอตัวเมนูเนี่ยมันอยู่ฝั่งขวาแต่ของเพื่อนๆจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับพอดีผมไปปรับแต่งนิดหน่อยนะครับคลิปที่แล้วน่าจะบอกอยู่แต่เดี๋ยวเรามาบอกย้ำอีกทีแล้วกันในคลิปนี้นะครับให้เราเข้าไปที่อินเทอร์เฟซนะครับแล้วก็ Layout นะครับเราเลือกได้ว่าจะซ้ายหรือขวานะอันนี้ผมชอบฝั่งขวามากกว่าผมก็ไว้ฝั่งขวานะครับทีมเนี่ยจะเอา Dark Light Black เลือกเลยลองปรับแต่งตามชอบนะครับโอเคผมขอเป็นถ้าไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันเดี๋ยวผมขอปรับเป็นคืนเดิมแล้วกันนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้มองเห็นโอเคลองปรับดูกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับตอนนี้นะครับเงินทุนผมมีแค่$328ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะปิดออเดอร์ตรงนี้ก่อนพอดีว่าจะเข้าลอง XRP นะครับสั้นๆนะเอากำไรแค่นิดๆหน่อยๆโอเคพอมาถึงตรงนี้เนี่ยสมมุติเรามีเงินทุนนะครับเรามีเงินทุนเนี่ยเงินทุนเราจะอยู่ในที่ Exchange นะครับคลิปที่แล้วได้บอกไปแล้วว่าเวลาทรานสเฟอร์กระเป๋ามา Margin ทำยังไงนะครับย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับทีนี้ที่บอกว่าเมื่อเรามีเงินแค่$300เห็นไหมครับในกระเป๋า Margin มันจะโชว์ไว้นะครับเรามีเงินทุนแค่$300แต่เราสามารถเล่นได้ถึง$1,000นะครับแล้วก็มันจะประกันนะครับประกันเงินทุนของเราเนี่ยที่เราจะโดน liquidate เนี่ยประมาณ 15% นะครับของเงินทุนคือมันจะรักษา 15% เอาไว้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความน่าเชื่อถือทีนี้ผมดูแล้วเนี่ยถ้าผมอยากเล่นลองนะครับผมดูยังไงผมก็มาดูตัวไหนที่มันน่าสนใจนะครับอย่าง BTC เนี่ยนะครับถ้าดูกราฟเป็นเราก็จะรู้แล้วว่าอาจจะย่ออีกนิดนึงไม่เอานะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมเล็ง XRP ไว้นะครับ XRP ไว้ทรงสวยนะโอเคผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาผมจะเล่นเนี่ยผมจะไปเปิด Trading View ก่อนนะครับผมก็ไปวัดฟิปทำนู่นทำนี่ของผมไปพอผมรู้แล้วมันจะมาที่เท่าไหร่สมมติผมคิดว่ามันน่าจะมาอยู่แถวอันนี้แบบว่าคร่าวๆนะอาจจะลงมาแถวนี้อีกรอบนึงหรือไม่ก็แถวนี้แต่ถ้าผมไม่รีบสมมติผมไม่รีบแล้วกันนะผมตั้งออเดอร์ว่ามันจะลงมาตรงนี้นะเห็นไหมครับปึ๊บแล้วก็เด้งขึ้นไปผมกะว่าประมาณนี้นะผมก็จะเปิดสัญญาณรองเนี่ยที่ออเดอร์ที่ 0.30070 ตรงนี้คือถ้ามันทุบลงมาถึงตรงนี้ปุ๊บผมเข้าออเดอร์เลยแล้วเมื่อมันขึ้นไปผมจะได้กำไรนี่คือการเปิดสัญญาณรองเช่นที่ผมดู XRP บอกว่าท่านี้ผมบอกว่ามันจะลงมาถึงประมาณเท่าไหร่เนี่ยส
30,070โอเคผมก็คีย์เลยต้องมาเลือก margin นะครับมาเลือก margin ตรงนี้โอเคเนาะถ้าเราเลือก exchange เนี่ยคือการซื้อถูกขายแพงทั่วไปนะครับแต่ถ้าเรามาเลือก margin ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับคือเราเข้าโหมด margin แล้วใน XRP หัวข้อตรงนี้นะโอเคสุดท้ายแล้วเราจะทำอะไรครับเราจะลองใช่ไหมให้เราใส่เมื่อกี้ราคาที่เราดูไว้คือ 0.30070ผมก็พิมพ์เลยนะครับ 0.30070 เห็นไหมครับแล้วก็จำนวนเงินที่เราสามารถเล่นได้ถ้าเราจะลองเราก็กดปุ่มตรงนี้สีเขียวมาดูเงินทั้งหมดที่เราลงเราจะลงได้แค่เท่าไหร่เอง 3,643 XRP หรือตีเป็นเงินดอลลาร์ประมาณ$1,000นะก็คือเงินทุนที่เขาให้มาตรงนี้แต่ว่าเราทำยังไงครับเราแบ่งไม้แบ่งไม้สัก 1,500 ก็ได้อย่างนี้นะเราไม่ควรจะลงหมดนะครับหรือถ้าคนอยากลงหมดก็ลงหมดสมมุติผมยกตัวอย่างนะ 3,600 ใช่ไหม 3,600 นี่ผมเอาเลยโลภกดไปปุ๊บเราจะเห็นเส้นสีเขียวคือถ้าราคาวิ่งมาถึงตรงนี้ปุ๊บออเดอร์เข้าปั๊บแล้ววิ่งขึ้นไปมันดีดขึ้นไปแสดงว่าเราได้กำไรถูกต้องไหมครับแต่ถ้าราคามันวิ่งถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วมันร่วงลงมาผมขาดทุนนะครับแล้วมันจะมีจุด liquidate ด้วยนะครับก็คือถ้าขาดทุนไปเยอะๆคุณจะโดนล้างพอร์ตเพราะฉะนั้นเราควรจะแบ่งเงินทุนนะครับผมกดยกเลิกก่อนนะเราควรจะแบ่งนะครับแบ่งอย่างผมอันนี้ผมแบ่งสักพัน XRP เล่นแค่1,000 XRP ใส่ไปโป้งทดสอบก่อนเมื่อเรามาอยู่ตรงจุดนี้ปุ๊บเราเข้าออเดอร์เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคืออะไรครับเวลากลุ่มพวกผมเล่นพวกผมจะสอนตลอดนะครับว่ามีจุดเข้าแล้วนะครับอย่าคิดว่าฉันจะไปออกอีกทีบนยอดนั้นยอดนี้อย่าคิดอย่างนั้นนะครับหาจุดสต็อปลอสก่อนจุดสต็อปลอสของผมอาจจะเป็นแถวโลเดิมตรงนี้นี่ตรงนี้แถวนี้ผมก็มาดูละมันเท่าไหร่เนี่ย29436ผมก็นี่เลยครับเลือกเมนู Stop Limit นี่คือการ Stop Loss เดี๋ยวผมจะมาบอกทีว่า Stop Loss คืออะไร Stop Limit เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมขอคีย์ออเดอร์ให้ดูก่อนนะมันจะมีเส้นบอกวันหนึ่งนะเอาต่ำๆโอเค29436นะ29436อันนี้ 0.29435 แล้วกันถามว่าทำไมต้องใส่2ออเดอร์ทำไมต้องใส่2ราคานะครับทำไมต้องใส่2ราคาเดี๋ยวผมกดทำไมต้องใส่2ราคาก็คือถ้าราคามันวิ่งลงมาถึง29436แล้วเนี่ยออเดอร์จะทำงานมาเรียกว่าอะไรเรียกว่าออเดอร์จะปิดตัวลงเนี่ยหรือว่าคัทลอสที่ออเดอร์29435ถามว่าทำไมต้องมี2ตัวถามว่าทำไมต้องมี2ตัวตรงนี้นะครับก็คือจริงๆจะใส่เป็นราคาเท่ากันเลยก็ได้แต่หลายๆคนคือกันเอาไว้เผื่อเวลามันวิ่งมาเขาเรียกว่าวิ่งมากินสต็อปลอสคือวิ่งลงมาเฉยแล้วเด้งขึ้นไปเลยมันอาจจะมาแต่ไส้ก็ได้เราต้องมาเช็คดูดีๆนะครับเรื่องการสต็อปลิมิตเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วอันนี้เอาแบบว่าวิธีการเปิดสัญญาณก่อนเนาะเราเปิดลองไปแล้วเราจะสต็อปลอสเราจะมากด buy ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องกดตรงกันข้ามก็คือกดเซลล์ก็คือตรงนี้เห็นไหมครับนี้ผมให้ดูคร่าวๆก็คือถ้าราคาวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วดีดขึ้นไปเราจะได้กำไรแต่ถ้าราคาวิ่งมาถึงตรงนี้ไอ้เส้นเขียวๆเนี่ยนะครับแล้วมันล่วงลงมาเนี่ยเราติดลบละติดลบแล้วเมื่อมันกินมาโดนตรงนี้ปุ๊บมันจะตัดราคาไปเลยสมมุติเราติดลบประมาณ 3% ตรงนี้เราก็จะขาดทุน 3% คือจะปิดออเดอร์เลยไม่ให้เราขาดทุนมากกว่านี้เป็นการป้องกันการขาดทุนที่เรารับได้แล้วกันนะครับตรงนี้คือเรารับได้แค่นี้ถ้าขาดทุนฉันขาดทุนเท่านี้ถ้ากำไรจะกำไรท่านแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะถ้าสมมุติเราเข้าไปเลือกลอง position สมมติผมเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้ปึ๊บแล้วผมอยากออกแค่ยอดเดิมตรงเนี้ยแล้วผม stop loss ตรงนี้ผมจะขาดทุน 2% เพื่อแลกกับการได้มา
7.3%7.23%นะครับก็คือถ้ามันวิ่งมาปุ๊บแล้วมันวิ่งกลับขึ้นไปถึงตรงยอดแค่ตรงเนี้ยผมได้ 7% เลยนะของเงินที่ผมลงไปตรงนี้นะครับนี่คือหลักการลองง่ายๆการเข้าลองนะครับอันนี้คือหลักง่ายๆเลยสำหรับการเล่น Bitfinex อันนี้ก็สอนการเข้าลองคร่าวๆจริงๆมันมีเมนูอีกเยอะนะครับเมนูอีกเยอะนะครับว่าแต่ละตัวจะทำอะไรบ้างมีหน้าที่ยังไงแต่ว่าส่วนใหญ่ผมให้เล่นเป็นแค่เบสิกนี้ก่อนนะครับถ้าคุณดูกราฟแม่นละเอียดแล้วคุณจะเล่นพลิกแพงยังไงก็ได้นะครับก็อันนี้เป็นหลักการเข้าลองคร่าวๆที่ผมทำให้ดูนะครับวิธีการใส่ออเดอร์การเข้าลองนะครับโอเคหลักการก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากการเข้าลองก็การปิดเอากำไรล่ะปิดเอากำไรทำยังไงสมมุติลืมบอกไปเลยเนาะสมมุติผมอยากได้กำไรที่ยอดนี้ที่สักยอดตรงนี้ก็ได้ก็คือ32077ปิดทำกำไรทำยังไงเข้าไปที่ลิมิตเหมือนตอนเราจะใส่ออเดอร์ลองนั่นแหละแล้วเราก็พิมพ์ไปเลยราคาที่เราต้องการจะปิดเอากำไรคือเมื่อกี้เท่าไหร่นะเอาใหม่แล้วกัน32080แล้วกันผมก็ใส่320.32080นี่คือราคาที่ผมต้องการกำไรแค่ตรงนี้พอผมกดอะไรครับเมื่อกี้ผมเข้าลองผมกดตรงนี้เนาะกดตรงนี้คือเข้าลองถ้าจะปิดทำกำไรผมต้องกดช็อตคือกดเซลล์กดสีแดงผมกดปักโอเคเราจะมีเส้น3เส้นแล้วเห็นไหมครับเส้นสีแดงข้างล่างคือจุด stop loss เส้นสีแดงข้างบนคือจุดทำกำไรเส้นสีเขียวตรงนี้คือเราจะเข้าออเดอร์ลองตรงนี้นะครับอันนี้เข้าใจเนาะโอเคหลักการมีแค่นี้ง่ายๆนะครับแค่นี้ง่ายๆก็คือถ้าสมมุติมันล่วงมาปั๊บโป๊ะแล้วมากินออเดอร์สีเขียวผมตรงนี้ก็คือว่าผมบอกว่าราคามันจะเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปจนถึงตรงกรอบแดงตรงนี้นะครับผมก็จะปิดทำกำไรทันทีประมาณ6 หรือ 7% เมื่อกี้ที่ผมให้ดูแต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนของผมมันมาตรงนี้ปุ๊บแล้วมันล่วงเลยเนี่ยผมจะขาดทุน 2% แต่ว่ามันจะปิดออเดอร์ผมทันทีเมื่อวิ่งมาถึงเส้นสีแดงตรงนี้หลักการมีแค่นี้ครับเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะใส่จุดเข้าจุด stop loss แล้วก็จุดออกทันทีนะครับเราต้องมีจุดที่แน่นอนนะครับหรือความมั่นใจตัวเองหรือเราจะกดกากบาทตรงออเดอร์ตรงนี้เลยก็ได้มันจะมีกากบาทตรงมุมเนี้ยนะครับรูปผมบังอยู่ขี้เกียจย้ายนะมันจะมีกากบาทตรงเนี้ยไม่เอาตรงไหนกดออกได้นะครับแล้วก็ Bitfinex นะครับมันดีตรงไหนรู้ไหมเราสามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนตัวออเดอร์ได้ว่าเราจะให้มันขึ้นมาลงหรือเราเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยเราเลื่อนได้ขยับได้นะครับซึ่งส่วนตัวผมแล้วก็ยังไงก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการเปิดออเดอร์ลองสัญญาณลองให้ดูนะครับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับแค่อธิบายคร่าวๆนะครับแต่ก่อนจะเล่นนะครับไอการแค่บอกแค่นี้มันง่ายครับแต่กว่าที่เราจะรู้ว่าควรจะลองหรือควรจะช็อตอยู่ฝั่งไหนเนี่ยเราควรจะศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนนะครับไม่ใช่ว่าใช้เครื่องมือเป็นแล้วจะทำกำไรได้ทุกคนนะครับเราต้องดูกราฟเป็นด้วยนะโอเคคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้นะครับไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนการใช้เทคนิคคร่าวๆสำหรับเว็บ Bitfinex อีกนะครับสวัสดีครับ